สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนเพจและที่ไม่ใช่แฟนเพจและที่กำลังจะเป็นแฟนเพจแมวฟ้าที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้ก็มาพบกันรอบที่2ของวันแล้วรอบที่2ของวันอยากจะบอกว่าฟิตกว่ารอบแรกค่ะแล้วก็มาพร้อมกับเพลงหวานๆเพราะๆให้ฟังกันสบายๆในยามบ่ายด้วยนะก็แปลกดีเหมือนกันนะคะทุกครั้งที่ได้ทำงานดับทุกข์โดยเฉพาะเวลาที่ได้มาไลฟ์สดไม่ว่าจะเห็นหน้าหรือแค่เสียงก็จะรู้สึกดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะที่เราได้มาเจอกันมีความสุขค่ะไม่ทันไรแมวฟ้าก็พูดเหมือนกำลังจะปิดรายการแต่ไม่ใช่เลยนะเพิ่งอุ่นเครื่องเท่านั้นเองสำหรับไลฟ์สดครั้งนี้นะคะก็ควรจะมีตั้งนานแล้วเนาะในหัวข้อที่นักจิตบำบัดยานทิพย์เหมือนหมอดูเหมือนดูดวงหรือเปล่ามีใครเคยสงสัยไหมคะเพื่อนๆที่อาจจะผ่านตาบ่อยครั้งเวลาแมวฟ้าโพสต์แล้วสงสัยว่าเฮ้ยนี่มันคือบริการอะไรหรอมันคือดูดวงหรือเปล่าแต่เปลี่ยนชื่อใหม่หรือเปล่าวันนี้แมวฟ้าก็อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆว่านักจิตบำบัดยานทิพย์คืออะไรแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเหมาะไหมที่จะใช้บริการกับแมวฟ้าในฐานะนักจิตบำบัดยานทิพย์หรือว่าแมวฟ้าอาจจะไม่ตอบโจทย์เพื่อนๆบางทีเพื่อนๆอาจจะเหมาะที่จะไปหาหมอดูมากกว่าซึ่งแมวฟ้ารักษาศีล 5นะคะแมวฟ้าก็จะพูดความจริงแล้วก็จะไม่เข้าข้างตัวเองนะ แล้วก็สุดท้ายสุดไฮไลท์ของการไลฟ์ครั้งนี้ก็คือแมวฟ้ามีโปรโมชั่นพิเศษมาแจกโปรโมชั่นส่วนลด500 บาทสำหรับแพ็กเกจ Happy Year นะคะ Happy Year ที่คุณจะอุ่นใจไปตลอด1 ปีโดยมีแมวฟ้านักจิตบำบัดยานทิพย์หรือ The Spiritual Healer คอยเคียงข้างคุณอุ่นใจนะซึ่งเมื่อเทียบกับแพ็กเกจทั่วๆไปนะคะเช่นโทรศัพท์1 ครั้งเนี่ยก็500 บาทแล้วนะ1 คำถามนี้ก็59 บาทแล้วนะแล้วก็แพ็กเกจใหม่ตลอดปีเนี่ย 2,900 บาทราคาเต็มนะคะราคาที่เบื้องบนให้มานะคะสำหรับคนที่มามีส่วนร่วมทายปัญหากับแมวฟ้าแล้วถ้าทายถูกก็จะได้รับส่วนลดไปเลยนะคะ500 บาทจาก 2,900 บาทเหลือเพียง 2,400 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็คุณก็จะสามารถคุยโทรศัพท์กับแมวฟ้าได้ถึง12 ครั้งแชทได้ตลอดทั้งวัน24 ชั่วโมงเลยสุดยอดไหมสุดยอดมากนะก็ที่จริงก็มีลูกค้าที่อุดหนุนแพ็กเกจของแมวฟ้านะคะเป็นแพ็กเกจ45 วันแล้วก็ปรากฏว่าเขาใช้แพ็กเกจไม่หมดคือแพ็กเกจ45 วันเนี่ยสามารถโทรคุยกับแมวฟ้าได้4 ครั้งแชทได้ตลอด24 ชั่วโมงเป็นเวลา45 วันแต่เขาโทรศัพท์ไม่ครบ4 ครั้งแมวฟ้าก็เล็งเห็นว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยซื้อแพ็กเกจไปแล้วคุ้มค่าที่สุดนะแมวฟ้าก็เลยออกแพ็กเกจ Happy Year 2,900 บาทมาโดยวันนี้จะมอบส่วนลดให้500 บาทสำหรับเพื่อนๆที่ทายปัญหาแมวฟ้าถูกนะคะสวัสดีค่ะคุณอีฟยินดีต้อนรับนะคะ
ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอยากให้ช่วยกดแชร์ไปที่หน้าเพจเลยค่ะเพราะว่าบางทีนะคะการที่คุณกดแชร์ไปนอกจากจะช่วยแมวฟ้าแล้วด้วยเนี่ยคนที่คุณรักคนที่คุณห่วงใยที่กำลังไม่สบายใจเป็นทุกข์บางทีเขาอาจจะได้ตัวเลือกใหม่ทางเลือกใหม่ในการหาทางออกในชีวิตเขาที่ไม่หลอกลวงไม่งมงายนะคะมาหาแมวฟ้านะแล้วก็แมวฟ้าก็เป็นนักจิตบำบัดยานทิพย์นะก็คือเน้นในการให้เพื่อนๆสบายอกสบายใจนะแล้วก็เป็นกันเองเพราะฉะนั้นก็จะชิลๆขอเพลงแมวฟ้าได้ไม่รู้จะขอเพลงไหนให้แมวฟ้าเปิดเพลงให้ใช้ยานทิพย์แล้วดูซิว่ามันจะแม่นไหมโดนใจหรือเปล่าก็ยินดีนะคะระหว่างนี้แม่ฟ้าก็จะขออนุญาตกดเชิญเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะเอาบีทที่มันเร้าใจกว่านี้อีกนิดนึงไหมคะจะได้ไม่หลับกันเนาะสักครู่ค่ะมาบีทสบายมันโยกนะคะเพลงอะไรไม่รู้แหละแต่จาก Groove Rider ค่ะนี่ชิลจริงอะไรจริงมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะมาฟ้าอยากจะบอกว่านักจิตบำบัดยานทิพย์เป็นคำที่มาฟ้าประดิษฐ์ขึ้นมาจากคำออริจินอลดั้งเดิมในภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า the spiritual healer นะคะ the spiritual แปลว่าที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ healer แปลว่าผู้เยียวยารักษานะคะซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็เป็นที่รู้จักแล้วนะก็จะเป็นบุคคลที่ช่วยคนค่ะช่วยคนโดยที่มีพลังจิตมีอิทธิฤทธิ์บางคนมีอิทธิฤทธิ์มีอะไรที่พิเศษมากๆที่แบบว่าไลฟ์โค้ชไม่มีเมนทอร์ไม่มีคนทั่วไปไม่มีแต่ว่าฮีลเลอร์มีเพราะฉะนั้นฮีลเลอร์เนี่ยคือมันเบ็ดเสร็จรวมทั้งไลฟ์โค้ชรวมทั้งเมนทอร์รวมทั้งปรึกษาทั้งให้กำลังใจแล้วก็ใช้ทักษะมากมายใช้พรสวรรค์นะคะแล้วก็มีรูปแบบที่แตกต่างกันไปในแต่ละเคสซึ่งแพทเทิร์นไม่เหมือนกันเลยนะแล้วก็พลังพิเศษของแมวฟ้าจุดเด่นของแมวฟ้าเลยก็คือการที่แมวฟ้าสามารถถ่ายพลังให้เพื่อนๆสบายใจได้ภายในครั้งเดียวที่เราคุยกันนะคะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวปัญหาความทุกข์ด้วยว่าต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนที่จะพบแสงสว่างแล้วก็มีความสุขสบายใจความสงบนะก็แล้วแต่เคสนะคะแต่ที่แน่ๆภายในครั้งเดียวที่คุณใช้บริการคุณจะยิ้มได้หัวเราะได้แล้วก็จุดประกายพบแสงสว่างแน่นอนซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของนักจิตบำบัดยานทิพย์หรือ The Spiritual Healer ที่อาจจะแตกต่างจากหมอดูนะคะคือมาฟ้าต้องอธิบายก่อนนะคะว่ามาฟ้าเคยเป็นหมอดูมาก่อนแล้วก็เคยใช้ไพ่ในการพยากรณ์แต่รู้สึกว่ามันไม่เบ็ดเสร็จไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดคือมันช่วยคนได้ไม่เต็มที่อ่ะเพราะว่ามันก็มีคนบางกลุ่มที่เขาจะเชื่อดวง
แล้วก็ยึดดวงหรือยึดไพ่มากกว่าที่จะฟังคำแนะนำของเราซึ่งแมวฟ้าไม่ได้หมายความว่าต้องเชื่อแมวฟ้าทุกสิ่งอย่างนะแต่หมายถึงว่าแมวฟ้าอยากให้คุณได้รับคำแนะนำเพื่อไปประกอบวิจารณญาณให้มากที่สุดมากกว่าไปติดกับไพ่หรือกับดวงตรงเนี้ยแล้วมันทำให้เราแบบเปิดใจได้ไม่เต็มที่แล้วก็ทำให้แก้ไขปัญหาหรือทำให้ความทุกข์คลี่คลายได้น้อยหรือคลี่คลายความทุกข์ไม่ได้แม่ฟ้าก็เลยวางไพ่ค่ะวางไพ่ลงเพื่อที่จะให้ลูกค้าคุณลูกค้าทั้งหลายนะคะโฟกัสแล้วก็ได้รับสิ่งที่แมวฟ้าตั้งใจจะมอบให้เต็มๆนะซึ่งบ่อยครั้งก็มีเรื่องให้ประหลาดใจทั้งกับตัวแมวฟ้าเองแล้วก็ลูกค้าบ่อยๆเพราะว่าวิธีการที่แมวฟ้าใช้ในการเป็นนักจิตบำบัดยานทิพย์หลากหลายมากแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยได้เนาะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยแมวฟ้าก็อยากจะบอกว่ารับประกันความพอใจด้วยนะคะคืนเงินใน7 วันในกรณีที่รู้สึกว่าไม่พอใจแล้วก็อีกนิดนึงที่อยากจะเพิ่มเติมว่านักจิตบำบัดยานทิพย์คืออะไร The Spiritual Healer คืออะไรเหมือนหรือต่างกับดูดวงไหมแม่ฟ้าก็อยากจะอธิบายก่อนนะว่าดูดวงคืออะไรดวงเนี่ยมันคือดวงชะตาของชีวิตการดูดวงก็คือการดูดวงชะตาชีวิตใช่ไหมคะการดูดวงชะตาชีวิตเนี่ยมนุษย์เราก็มีความอัจฉริยะมากที่จะชั่งสังเกตเก็บสถิติไม่ว่าจะเป็นสถิติดวงดาวก็เรียกว่าโหราศาสตร์ลายมือโง่เฮงฮวงจุ้ยอะไรก็แล้วแต่กำเนิดบังเกิดมาเป็นศาสตร์ในการดูดวงต่างๆดูดวงเนี่ยคือมันยังไงหรอดูดวงก็คือการที่คุณใช้ศาสตร์เหล่านั้นที่คุณเรียนรู้มาส่องดูวิบากกรรมที่คุณทำไว้ในชาติก่อนๆว่ามันให้ผลอย่างไรกับคุณในชาตินี้เช่นวิบากกรรมทำไมชาตินี้คุณเกิดมาสวยทำไมคุณเกิดมารวยอะไรแบบนี้คือแม่ฟ้ามองว่ามันแคบเกินไปค่ะแม่ฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนแล้วก็ส่วนมากเลยที่ไปดูดวงคือต้องการทางออกต้องการแสงสว่างต้องการใครสักคนหนึ่งเข้าใจรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินแมวฟ้ารู้สึกว่าอย่างนั้นนะส่วนน้อยมากที่จะดูดวงเพื่อความสนุกเพื่อความเฮฮานะส่วนน้อยแล้วก็ส่วนน้อยที่อาจจะก็ไม่น้อยนะก็มีเยอะนะที่แบบดูดวงเพราะชอบเรื่องลี้ลับอยากจะถามเรื่องลี้ลับซึ่งถ้าไม่มีเรื่องทุกข์ด้วยเนี่ยก็คงจะไม่ถึงขนาดเสียเงินดูดวงนะส่วนใหญ่ที่ชอบลี้ลับเนี่ยก็ต้องมีความทุกข์ด้วยถึงอยากดูดวงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแมวฟ้าก็อยากจะบอกว่าการเป็นนักจิตบำบัดยานทิพย์หรือ The Spiritual Healer เนี่ยไม่ใช่ว่าแมวฟ้าไม่เห็นดวงนะคะเห็นค่ะแต่แมวฟ้าอาจจะไม่ได้นำเสนอเป็นหลักนะคะสวัสดีค่ะคุณอุ๋มยินดีต้อนรับนะคะเดี๋ยวแมวฟ้าตอบคำถามให้ลืมบอกไปว่าแมวฟ้าใจดีที่สุดในโลกเลยทุกครั้งที่แมวฟ้าไลฟ์สดนะคะแค่ช่วยแมวฟ้าแชร์ไปที่หน้าเพจของคุณด้วยนะคะแชร์กลุ่มด้วยก็ได้แต่อย่าให้แชร์ที่หน้าเพจมากกว่านะแล้วก็ช่วยกดติดตามนะแมวฟ้าก็ยินดีจะตอบคำถามตอบเต็มให้แต่ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะเดี๋ยวแมวฟ้าลืมว่าจะพูดว่าอะไรนะคือแมวฟ้าอยากจะบอกว่าการดูดวงมันแค่ดูว่าวิบากกรรมเก่าให้ผลยังไงในชาตินี้เช่นสมมติคุณไปหาหมอดูคุณอยากจะถามว่าคุณจะรวยไหมถ้าดวงคุณตอบว่าคุณดวงคุณมันตอบว่าคุณรวยคุณก็มีความสุขใช่ไหมแต่ถ้าหมอดูคนนั้นเขาดูดวงแล้วเขาบอกดวงคุณไม่ดีเลยดวงคุณแย่อย่างนั้นอย่างนี้คุณจะรู้สึกยังไงทั้งที่ในความเป็นจริงชีวิตคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงนะคะดวงเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมเก่ามันเป็นเรื่องของอดีตจบไปแล้วสิ่งที่มีอิทธิพลยิ่งใหญ่เหนือสิ่งใดคือปัจจุบันค่ะปัจจุบันสามารถลิขิตอนาคตที่เราต้องการได้แทนที่เราจะไปหาหมอดูถามว่าดวงจะรวยไหมคุณมาหาแมวฟ้านักจิตบำบัดยานทิพย์
ทำยังไงถึงจะรวยแมวฟ้าก็จะหาหนทางที่เป็นไปได้ที่คุณทำได้ให้คุณนี่คือความแตกต่างระหว่างหมอดูกับนักจิตบำบัดยานทิพย์ซึ่งในการที่แมวฟ้าจะให้คำแนะนำเนี่ยมันเป็นคำแนะนำเฉพาะรายบุคคลที่ไม่ใช่ว่าคำแนะนำนี้จะใช้ได้กับทุกคนแน่นอนคุณต้องมีทักษะคุณต้องมียานทิพย์ด้วยนะคะอันนี้ก็อยากจะบอกว่านี่แหละมันแตกต่างตรงนี้แหละตรงนี้นะแล้วก็ก่อนที่แมวฟ้าจะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่หน้าเพจของเพื่อนๆด้วยนะคะยินดีมากๆเลยดีใจที่เพื่อนๆเข้ามานะอีกอย่างหนึ่งที่แม่ฟ้าอยากจะเน้นคุณสมบัติพิเศษของ The Spiritual Healer หรือนักจิตบำบัดยานทิพย์เนี่ยคือด้วยตัวแมวฟ้าเองเนี่ยเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชแต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงการได้รับจิตบำบัดไม่สามารถเข้าถึงแล้วก็จิตแพทย์เมืองไทยมีแค่800กว่าท่านนะคะคือทุกวันนี้คนป่วยเป็นซึมเศร้าโรคเครียดหรือมีปัญหาเนี่ยมันเยอะมากแล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้วก็บางส่วนเนี่ยก็ไม่อยากจะถึงกับไปหาจิตแพทย์บางคนอยากจะหานักจิตบำบัดแต่ก็บอกเลยนะคะว่านักจิตบำบัดก็มีข้อดีเหมือนกันนะข้อดีที่แตกต่างกันไปเอาไว้ในเอพิโซดหน้ามาฟ้าก็จะเล่าให้ฟังว่านักจิตบำบัดทั่วไปกับนักจิตบำบัดยานทิพย์ The Spiritual Healer ต่างกันยังไงนะคะมาฟ้าก็อยากจะบอกว่าเวลาเรารับจิตบำบัดเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องทำเป็นคอร์สนะซึ่งเอกชนหลักหมื่นค่ะชั่วโมงเป็นพันในขณะที่คุณมาหาแมวฟ้ามีแพ็กเกจหลากหลายเริ่มต้นที่ฟรีนะคะจนกระทั่งถึงแพ็กเกจล่าสุด 2,900 บาทเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหน 2,900 บาทครอบคลุมอุ่นใจตลอดทั้งปีที่คุณจะมีแมวฟ้าเคียงข้างคุณไปทุกๆที่ทุกๆโอกาสนะคะแล้วก็ย้ำพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่ทายปัญหาถูกเดี๋ยวแม่ฟ้าจะมีปัญหามาให้เพื่อนๆทายนะจะได้รับส่วนลดไปเลย500 บาทนะคะในการซื้อแพ็กเกจ Happy Year นะคะจาก 2,900 บาทก็จะเหลือแค่ 2,400 บาทแล้วแบบเฮ้ยมันโคตรคุ้มอ่ะมันโคตรคุ้มมากเลยถ้าเพื่อนๆแบบไม่อยากจะไปหาหมอดูไม่อยากจะไปหาจิตแพทย์นักจิตบำบัดก็แพงไปอยากจะหาอะไรที่มันเป็นผสมแล้วก็มีผลงานเชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณสามารถติดตามผลงานแมวฟ้าได้ในเพจไปดูรายละเอียดได้เลยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะแล้วแมวฟ้าก็ใจดีขนาดเนี้ยโอเคมาเดี๋ยวมาฟ้าย้ำนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเกมทายปัญหากันทายใจแมวฟ้าซึ่งใครทายถูกเนี่ยจะได้ส่วนลด500 บาทในการซื้อแพ็กเกจ Happy Year นะคะแล้วก็ผู้ร่วมเล่นทุกท่านกรุณาแชร์ไลฟ์นี้ไปที่หน้าเพจของท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะรู้ไหมการแชร์มันไม่ใช่เพื่อแมวฟ้าตัวคนเดียวหรอกนะมันเพื่อตัวคุณเองเป็นธรรมทานแล้วก็เพื่อคนที่คุณรักคุณห่วงใยด้วยที่แบบว่าเขาไม่มีใครไม่รู้จะไปหาทางออกที่ไหนมีแมวฟ้าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งไม่ดีเหรอคะแถมยังไลฟ์ครั้งนี้ยังเปิดเพลงตามใจเอาใจเพื่อนๆอีกนะมีที่ไหนบ้างมีแมวฟ้าเนี่ยแหละก็เพื่อนๆที่สับสนนะไม่รู้จะเรียกแมวฟ้าว่ายังไงก็สามารถเรียกแมวฟ้าได้เลยนะคะไม่ต้องเรียกหมอก็ได้ไม่ต้องเรียกอาจารย์ก็ได้นะคะตอนนี้แมวฟ้าเป็นแมวฟ้าค่ะ บางคนบอกว่าชอบแมวป่าเวอร์ชั่นแมวป่ามากกว่าก็ต้องรอกลางคืนหน่อยนะแมวฟ้าเป็นโรคทางจิตเวชที่เรียกว่า DID หรือโรคหลายบุคลิกนะก็จะมีบุคลิกแมวป่าเขาก็เก่งเหมือนกันในงานนักจิตบำบัดยานทิพย์แต่ว่าเขาจะดุหน่อยนะใครที่อยากเจอนักแมวป่านักจิตบำบัดยานทิพย์ต้องคอยติดตามนะคะมาตอบคำถามดีกว่าแล้วแชร์หรือยังคนที่ถาม
คนที่ถามเนี่ยถ้าช่วยแชร์ให้แมวฟ้าจะยิ่งมีพลังในการตอบได้อย่างละเอียดนะคะแต่ว่าถ้าพลังน้อยก็อาจจะตอบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะโอเคคุณอุ๋มน้องมินเขามีใจให้ผมมากกว่าคนอื่นที่เข้ามาชอบเขาไหมยังอยู่ในระดับเฟรนด์โซนอยู่นะคะคุณหญิงความรักจะดีขึ้นเร็วๆนี้ไหมคะความรักมันดีอยู่แล้วแต่ที่ไม่ดีก็คือเราอาจจะมีข้อแม้เงื่อนไขมีกำแพงหรือเปล่าไม่เชื่อมั่นในตัวเองหรือเปล่ามีปัญหาในการสื่อสารซึ่งกันและกันหรือเปล่าต้องปรับนะคะแมวฟ้ามองว่าความรักดีมากๆค่ะอีกคำถามนะคุณอุ๋มในที่สุดน้องมินจะเลือกผมเป็นแฟนไหมยากค่ะยากจริงๆนะคือเขาไม่ได้โฟกัสที่เรื่องความรักนะแล้วเขาค่อนข้างเขาก็วางตัวดีนะเขาก็ไม่ได้เทไปที่ใครเป็นพิเศษนะก็ขอให้รักเขาแบบเขาเรียกอะไรอะเอ็นดูเขาแล้วกันนะน่าจะดีกว่าคุณนกพี่อ้อเขาหึงเรากับแฟนเขาหรือเปล่าคะหึงค่ะโอเคระหว่างนี้ใครมีคำถามอะไรนะคะถามเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะขอเพียงช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ไปที่หน้าเพจของท่านด้วยนะแล้วเดี๋ยวเข้ามาเยอะๆแมวฟ้าจะให้ทายปัญหารับส่วนลด500 บาทไปเลยนะคะ ใครยังไม่แชร์ให้แมวฟ้าช่วยแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมแชร์ที่หน้าเพจด้วยจ้าคุณอุ๋มแมวฟ้าอยากจะบอกว่าตัวคุณเองก็มีโอกาสเปลี่ยนใจนะคุณเป็นประเภทแบบว่าเวลารู้สึกดีมันรู้สึกดีมากๆอยากจะทุ่มเทอยากจะเข้าหาแต่ก็เปลี่ยนใจได้ง่ายเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำใจสบายๆไม่ต้องผิดหวังกับคำตอบนะจ๊ะLoving you ก็เมื่อกี้นะเราพูดกันถึงนักจิตบำบัดยานทิพย์คืออะไรใช่ไหมมาฟ้าก็อยากจะบอกว่านักจิตบำบัดยานทิพย์ก็คือคนที่ช่วยเหลือคุณทุกๆเรื่องที่ช่วยได้ยกเว้นเรื่องเงิน นะถ้าคุณมีความทุกข์ความไม่สบายใจให้มาหาแมวฟ้าแต่ถ้าคุณชอบอะไรที่แบบว่าพยากรณ์อนาคตอันนี้ก็แนะนำให้ไปดูดวงหาหมอดูจะเหมาะกว่านะคะถ้าคุณเป็นลักษณะแบบชอบความตื่นเต้นอยากจะรู้อนาคตซึ่งแม่ฟ้าก็อยากจะบอกว่าอนาคตมันก็อนิจจังนะก็จะไม่เหมาะกับการที่จะมาหาแมวฟ้าแล้วใครที่ยังลังเลยังไม่แน่ใจแมวฟ้าก็มี1คำถามแจกฟรีนะคะอินบ็อกซ์เข้ามาเท่านั้นเองคุณอุ๋มที่น้องมินเขาส่องเฟซผมทุกวันเพราะอะไรครับเพราะว่าคุณส่องเขาก็ส่องคุณกลับเท่านั้นเองค่ะไม่ได้มีอะไรนะคะอุ๋ยชอบเพลงนี้จังเลยเพลงของคุณเบิร์ตธงชัยนะหนูอยากเป็นอะไรฟังแล้วมันมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจมี power นะเพลงเนี้ยอยากให้เพื่อนๆฟังด้วยเสียงเพลงได้ยินชัดไหมคะทางบ้านหนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูเติบใหญ่เกิดทันไหมคะเพลงนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะแมวฟ้าเปิดกว้างมากๆเลยนะให้สำหรับเพื่อนๆที่กำลังรับฟังแมวฟ้าอยู่ไลฟ์สดตอนนี้แล้วก็เพื่อนๆที่มาฟังย้อนหลังนะคะแมวฟ้าจะให้ทายใจแมวฟ้านะคะง่ายๆเลยค่ะแมวฟ้าชอบสีอะไรมากที่สุดนะคะทายถูกเนี่ยรับไปเลยส่วนลด500 บาทสำหรับแพ็กเกจ Happy Year จาก 2,900 บาทราคาเต็มนะคะซึ่งสามารถโทรคุยกับแมวฟ้าไม่จำกัดคำถามไม่จำกัดเวลาได้12 ครั้งแชทได้ตลอด24 ชั่วโมงนะจ๊ะคุ้มสุดๆคุ้มสุดยอดเลยจ้ะคุณอุ๋มเพลงที่น้องมินเขาเคยโพสต์เพลงคิดถึงพี่ไหมน้องเขาหมายถึงผมหรือเปล่าไม่ได้หมายถึงคุณค่ะเป็นเพลงที่เขาชอบค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาสวัสดีค่ะช่วยไลค์ช่วยกดติดตามกดแชร์ที่หน้าเพจให้แมวฟ้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ทายปัญหากันนะว่าแมวฟ้าชอบสีอะไรมากที่สุดตอบถูกได้ส่วนลดไปเลย500 บาทนะคะก็อย่างที่พี่ตอบไปนะคะคุณอุ๋มเขายังไม่ได้คิดอะไรค่ะเขาไม่ได้โฟกัสที่เรื่องความรักแล้วตัวเราเองก็ต้องแน่ใจก่อนว่าเรามั่นคงกับเขาไม่เปลี่ยนใจทีหลังดวงดาวสายลุงจะเป็นเพื่อนเราจะบอกเคล็ดลับให้คุณอุ๋มนิดนึงนะว่าจะเข้าหาหรือจะจีบน้องอุ๋มยังไงถ้าอยากจีบอยากให้คุณใช้ความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้รู้มีความสมาร์ทตรงเนี้ยจะช่วยดึงดูดเขาได้นะซึ่งของอันเนี้ยเสแสร้งเฟกไม่ได้นะคุณจะต้องลุคสมาร์ทจากข้างในนะแล้วจะเป็นที่ดึงดูดเขาสุภาพอ่อนโยนแต่ไม่เฟกนะแล้วก็ไปจัดการปรับแต่ง Facebook เราสักนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นภาพลักษณ์ของเราด้วยเวลาที่น้องเขาเข้ามาดูแมวฟ้ารู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะเสียคะแนนเวลาเข้ามาดูที่ Facebook ของคุณนะแมวฟ้ายังไม่เคยเข้าไปใน Facebook ของคุณอุ๋มส่วนตัวนะคะแต่แมวฟ้าเห็นก็ลองไปปรับดูอาจจะตั้งค่าส่วนตัวเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนที่เราอนุญาตให้เห็นนะเรื่องรูปภาพก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะนี่เดี๋ยวไลฟ์เสร็จแมวฟ้าขอไปส่อง Facebook คุณอุ๋มได้ไหมเนี่ยมันมีอะไรแมวฟ้ารู้สึกว่า Facebook มันทำให้ภาพลักษณ์เราไม่ประทับใจสำหรับน้องเขานะสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้แมวฟ้าพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้ออะไรเสนอมาได้นะคะอินบ็อกซ์มาได้ค่ะอย่าลืมส่วนลด500 บาทสำหรับคนที่ทายใจแมวฟ้าได้ว่าแมวฟ้าชอบสีอะไรที่สุดนะคะเฟซจริงผมไม่ใช่เฟซนี้ครับแมวฟ้าหมายถึงเฟซที่ใช้กับน้องเขาค่ะอยากให้พี่แมวฟ้าช่วยไปดูก็เอาลิงก์มานะจ๊ะโอเคก็วันนี้บรรลุวัตถุประสงค์และที่มาพูดคุยว่านักจิตบำบัดยานทิพย์หรือ The Spiritual Healer คืออะไรเหมาะกับคุณไหมแล้วก็มาแจกส่วนลดถึง500 บาทแล้วที่สำคัญก็มาเปิดเพลงครบบรรลุวัตถุประสงค์แล้วเพราะฉะนั้นก็เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะคะวันนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการด้วยการฟังเพลงสนุกไปพร้อมกับแมวฟ้านะคะมาแมวฟ้าขอเปิดเพลงให้กำลังใจเพื่อนๆที่รับฟังแมวฟ้าอยู่แล้วกันนะคะแมวฟ้าจะเลือกเพลงถูกใจหรือเปล่าขอฟีดแบ็กด้วยนะคะสักครู่ค่ะจะสะดุดนิดนึงนะเพลง
งที่แมวฟ้าอยากเปิดให้เพื่อนๆที่กำลังรับฟังแมวฟ้าอยู่ปิดท้ายก็คือเพลงนี้ค่ะถูกใจไม่ถูกใจยังไงฟีดแบ็กด้วยนะคะแมวฟ้าชอบสีอะไรที่สุดทายถูกไหมน้องสักทีคุณโอมฟังอยู่ปะคะรู้สึกยังไงกับเพลงนี้คุณกิฟต์ทายมาแล้วสีแดงยังไม่ถูกค่ะสีแดงชอบใส่เสื้อผ้าสีแดงค่ะแต่ยังไม่ใช่สีที่ชอบที่สุดเลยนะคุณอุ๋มชอบเลยเพลงนี้แสดงว่าพี่แมวฟ้ารู้ใจอะสิคุณวริษฐาสวัสดีค่ะดีใจจังเลยที่มาไม่ค่อยได้ยินเพลงเหรอเดี๋ยวแมวฟ้าเพิ่มเสียงนะคุณโอมสีฟ้าก็ชอบนะแต่ยังไม่ใช่ชอบที่สุดค่ะเดี๋ยวเรื่องเสียงเพลงคราวหน้าแมวฟ้าจะแก้ไขนะคะสำหรับวันนี้คงจะต้องได้เท่านี้ไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวข้างห้องรบกวนแย่เลยคุณวริษฐาเป็นท่านแรกที่ทายถูกนะคะสีม่วงแมวฟ้านักจิตบำบัดยานทิพย์ The Spiritual Healer ชอบสีม่วงได้รับส่วนลดไปเลยค่ะ500 บาทนะคะ500 บาทสำหรับแพ็กเกจ 2,900 บาทเหลือ 2,400 บาทแฮปปี้อุ่นใจได้ตลอดทั้งปีไม่จำกัดไม่อั้นนะคะแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยค่ะเก็บสิทธิ์ไว้ได้7 วันนะคะแมวฟ้าให้ส่วนลด2แพ็กเกจเลยนะแพ็กเกจ 2,900 บาทเหลือ 2,400 บาทกับแพ็กเกจ 995 บาทเหลือ 495 บาทนะคะคุ้มมากๆคุ้มมากๆจริงๆเมื่อเทียบกับการที่คุณไปซื้อคอร์สนักจิตบำบัดเป็นหมื่นนะคะหรือว่าไปพบจิตแพทย์นะแสดงความยินดีให้คุณวริษฐาด้วยนะคะท่านอื่นไม่ต้องเสียใจนะคะมีแพ็กเกจเยอะค่ะคุณกิฟต์พี่เฟิร์สที่อยู่พังงาเขาอยากคบเราแบบไหนหรือไม่อยากรู้จักเราเลยคะเขาขี้เกรงใจคุณนะคะเขาทำตัวไม่ถูกอ่ะเขาอยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในฐานะคนรู้จักกันเฉยๆค่ะเขามีคนในใจแล้วนะเปิดเพลงให้คุณวริษฐาเป็นของขวัญที่ทายใจแมวฟ้าถูกดีกว่าดูซิว่าจะเลือกเพลงถูกใจคุณวริษฐาหรือเปล่าสะดุดนิดนึงนะแป๊บค่ะมาแล้วค่ะคุณวริษฐาเพลงนี้แมวฟ้าขอเปิดให้คุณวริษฐาโดยเฉพาะแต่เพียงผู้เดียวแต่คนอื่นฟังด้วยก็ได้ค่ะโอเคจ้ะคุณอุ๋มเอาเป็นว่าพี่จะดูอย่างเดียวแล้วกันไม่ทักนะจ๊ะจึงเตือนเอาไว้ว่าอย่าให้เขาถูกใจไหมคุณวริษฐาเพลงนี้อยากให้เขารับรู้ว่าฉันเคยเป็นใครถูกใจไหมคุณโอม
ให้ไว้ใจในที่สุดอยากจะเทสแมวฟ้าว่าเก่งจริงหรือเปล่าก็เทสมาได้เลยค่ะ1 คำถามฟรีแมวฟ้าก็พอตัวอยู่นะจะบอกให้นี่ไม่มีใครชมตัวเองก็ได้แฟนคลับไม่มาก็ชมตัวเองคุณอุ๋มอยากเทสแมวฟ้าใช่ไหมได้ว้ากลัวหน้าแตกกลางอากาศจังเลยทำไงดีคุณอุ๋มน้องมีนโครงใหญ่ค่ะโครงใหญ่ผิวขาวค่ะเป็นผู้หญิงที่ดูแข็งแรงนักกีฬาค่ะผิดก็ตอบได้นะผิดก็ฟีดแบ็กมาถ้าผิดนี่ก็ไม่ต้องใช้บริการพี่แมวฟ้าเลยจุดเด่นขายาวนะจมูกสวยแมวฟ้าไม่ซีเรียสเรื่องแม่นไม่แม่นเท่าไหร่นะที่จริงเพราะว่าไม่ใช่หมอดูเน้นว่าเราสามารถช่วยคนแก้ปัญหาหาทางออกได้มากกว่าแต่ว่าถ้าจะให้เทสแบบนั้นมันใช้ระยะเวลายาวก็เลยให้เทสแบบถามคำถามซึ่งมันก็มีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้เสมอนะจ๊ะเรื่องของยานทิพย์มันเป็นทักษะเป็นศาสตร์เหมือนกันนะมันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าเหมือนชัดแจ๋วเหมือนทีวีจอแก้วก็ไม่ใช่นะน้องมินตัวเล็กครับขาวสวยงั้นพี่แม่ฟ้าก็ผิดขออภัยด้วยนะแสดงว่าน้องอุ๋มไม่เหมาะที่จะใช้บริการกับพี่แล้วแหละเพราะว่าตรงกันข้ามเลยที่พี่เห็นเนี่ยโครงใหญ่ผิวขาวขายาวสวยไม่เห็นจ้ะสวยในที่เนี้ยอาจจะเป็นเพราะเขาผิวขาวแล้วจมูกสวยก็ได้ตัวเล็กหรอไม่เล็กนะเล็กจริงหรอสูงเท่าไหร่160นี่ไม่เล็กนะสวัสดีค่ะคุณภูดิตคุณสุสบายดีไหมคะเทสคำถามเดียวพอแล้วย่ะคนนั้นน่ะเขาสูงเท่าไหร่พี่แมวฟ้าเห็นสูงประมาณ165ซึ่งถือว่าไม่เล็กนะผู้หญิงที่ตัวเล็กๆต้องประมาณน้ำหนัก40-45สูงประมาณ155อันนี้เล็กจริงคุณโซวันนี้แมวฟ้าเล่นเกมทายใจนะแต่เนื่องจากคำถามแรกมีคนถูกรางวัลไปแล้วนะคะซึ่งถ้าทายใจแมวฟ้าถูกเนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษ500 บาทกับแพ็กเกจแฮปปี้นะคะแฮปปี้เยียร์นะคะซึ่งปกติราคาเต็ม 2,900 ก็ลดไปเลย500 บาทหรือ 2,400 ก็จะใช้บริการกับแมวฟ้าได้ตลอดทั้งปีเลยคุณสุมากลางวันผิดเวลาหรือเปล่าคะแมวฟ้าผิดเวลาค่ะแต่ว่าทำมาหากินเราก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดเนาะ
หาเงินค่ะหาเงิน หาเงินเข้ากระเป๋าหน่อย หาเงินไปกินชาบูคืนนี้นะ ใครอยากเจอแมวฟ้า Meet and Greet นะคะ ก็เจอกันที่ร้านชาบู Happy ชาบูนะคะ ที่ห้วยขวางแต่แฟนผม170ขาวน่าจะใหญ่กว่าน้องมินเออคือยังไงล่ะจะอธิบายยังไงดีล่ะสิ่งที่พี่เห็นคือสิ่งที่มันขึ้นอยู่ที่ใจคุณอุ๋มอะก็ไม่รู้ว่าคุณอุ๋มอะคิดถึงใครมากกว่ากันถ้าคิดถึงแฟนก็เป็นไปได้ว่าที่พี่แมวฟ้าเห็นอาจจะเป็นแฟนก็ได้เพราะโครงใหญ่ไปกับลูกศิษย์ค่ะมาแจมได้นะแฮปปี้ชาบู199มีติ่มซำด้วยเปิดจนถึงแบบตี 2ตี 3เนี่ยอร่อยด้วยอร่อยแบบน้ำจิ้มอร่อยน้ำซุปอร่อยโดยเฉพาะน้ำซุปหม่าล่านะเขามีน้ำซุป3 รสนะซุปใสซุปหม่าล่าแล้วก็ซุปสีน้ำตาลนะเอาเป็นว่าน้องมินสูงเท่าไหร่คุณอุ๋มคุณอุ๋มจะไปสนทำไมว่าแฟนผมรักผมมากหรือเปล่ารักมากเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้หายใจเลยนะเพราะเขาก็จะหึงมากห่วงมากและอยากใช้เวลากับเรามากเอาพอดีดีกว่าไหมน้องมิน160แล้วบอกว่าตัวเล็กแต่น่าจะมีความคล้ายกันนะระหว่างแฟนกับน้องมินน่าจะมีบางอย่างที่เหมือนกันที่แน่ๆผิวขาวน่าจะเป็นที่ขาสวยทั้งคู่มั้งมันขึ้นไม่ชัดนะจ๊ะการที่แมวฟ้าจะแม่นหรือไม่แม่นส่วนหนึ่งอยู่ที่เทวดาด้วยนะดลจิตดลใจบางทีก็ดลจิตดลใจให้แม่นบางทีก็ดลจิตดลใจตอบผิดหมดเลยเพลงนี้เปิดให้คุณสุขาเหนื่อยไหมเพลงนี้เปิดให้ฟังค่ะถูกใจหรือเปล่าโดนเขารังแกอยู่รำไปถูกใจหรือเปล่าถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวเปิดให้ใหม่ค่ะคุณสุตัวเขามากมายสักเพียงไหนมีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจเหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอยู่สำหรับเพื่อนๆที่ฟังย้อนหลังนะคะหรือเข้ามาใหม่นะทายใจแมวฟ้าถูกนะแมวฟ้าจะให้ส่วนลด500 บาทสำหรับแพ็กเกจ Happy Year จากราคาเต็ม 2,900 เหลือ 2,400 นะคะให้ทายใจว่าแมวฟ้าชอบกินหมูเป็ดหรือไก่มากที่สุดแมวฟ้าชอบกินเนื้อสัตว์ชนิดไหนมากที่สุดระหว่างหมูเป็ดไก่คุณอุ๋มขอเพลงหรือคิดไปเองได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะคุณสุหัวเราะฮ่ายังไม่เจอคนที่ทำให้เหนื่อยใจค่ะแล้วงานเหนื่อยใจไหมถ้าไม่เหนื่อยก็ดีมากๆเลยค่ะสดชื่นแต่ไม่รู้ทำไมแมวฟ้าถึงอยากเปิดเพลงถามคำถามคุณสุว่าเหนื่อยไหมนะไม่รู้ทำไมถึงอยากเปิดเพลงนี้ให้ทั้งที่คุณสุก็บอกว่ายังไม่เจอใครทำให้เหนื่อยใจมากมายสักเพียงไหนที่ฉันไม่เข้าใจน้องมินเขายังไม่มีใจคุณเลยนะคะคุณอุ๋มจะตัดใจได้อย่างไรสิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู
ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใยเหนื่อยไหมที่ต้องร้องไห้ให้กับเขาที่เธอปักใจแต่เขาไม่เคยรับรู้เลยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยวใครอยากถามอะไรถามมาเลยนะคะอยากขอเพลงอะไรขอมาเลยนะคะเดี๋ยวแม่ฟ้าจะจัดให้รวดเดียวแล้วก็จะต้องขอแยกย้ายไปก่อนใครที่อยากเห็นหน้าแมวฟ้าต้องกดติดตามนะคะแมวฟ้าจะโผล่หน้ามาให้เห็นช่วงดึกๆค่ะ ตอนนี้ฟังเสียงเพราะๆจากแมวฟ้าไปก่อนนะเมียวคุณสุบอกถ้าเหนื่อยใจกับการรองานใช่ค่ะก็น่าจะอย่างนั้นนะเหนื่อยไหมไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักอะก็ถ้าคุณสุรู้สึกว่าไม่ไหวก็มาใช้บริการกับแมวฟ้าได้เสมอนะคะยังอยู่ตรงนี้ช่วยอุดหนุนแมวฟ้าด้วยนะคะติชมเข้ามาได้เสมอนะคะเพื่อนๆคุณโอมผมกับแฟนเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันจ้ะถ้าไม่เป็นคู่กันก็ไม่ได้คบกันนะจ๊ะอยากคบกันให้ยั่งยืนต้องมีความซื่อสัตย์นะคะมีความซื่อสัตย์ทั้งกายวาจาใจแล้วก็จะคบกันได้อย่างยั่งยืนจ้าโอเคเปิดเพลงให้น้องอุ๋มนะเพลงอะไรนะคิดไปเองปะคิดไปเองของใครเอ่ย Hello Hello สักครู่นะคะคิดไปเองส้มมาลีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีมือถือเครื่องเดียวนะก็ลำบากในการขับเคลื่อนไลฟ์สดนิดนึงก็ขอสปอนเซอร์มือถือเครื่องที่2ด้วยนะคะใครที่อยากจะสปอนเซอร์แมวฟ้าก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับมือถือเครื่องที่2เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการดับทุกข์นะคะรวมถึงไลฟ์อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะก็สปอนเซอร์เข้ามาได้เลยค่ะมีน้อยสปอนเซอร์น้อยมีมากสปอนเซอร์มากนะคะสปอนเซอร์กับผู้มีศีลเนี่ยได้บุญเยอะนะคะไอ้หนูหาส้มมารีไม่เจออ่ะอันนี้ใช้ได้ไหมแทนกันได้ไหมอ่ะแทนกันได้ไหมเพลงนี้ได้ไหมจุ๊กมันไม่ขึ้นนะส้มมารีเพื่อนๆที่ฟังคลิปย้อนหลังหรือเพิ่งเข้ามานะคะทายใจแมวฟ้าว่าแมวฟ้าชอบกินเนื้อสัตว์อะไรมากที่สุดระหว่างหมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่ถ่ายเข้ามาถูกได้รับส่วนลด500 บาทนะจ๊ะคิดไปเองไม่มีนะคะคิดไปไกลไปก่อนนะจริงๆก็น่าจะโดนนะคิดไปไกลมากๆเลยเรื่องน้องมินเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราคิดถึงน้องมินมากความสัมพันธ์กับแฟนก็จะยิ่งมีผลกระทบนะก็ประคับประคองให้ดีล่ะคุณอุ๋มคุณกิฟมีหมอดูทักว่าหนูต้องแต่งงาน3 ครั้งทำไมหนูถึงคู่กับใครคนเดียวไม่ได้นานคะแล้วเชื่อเขาเหรอคะว่าต้อง3 ครั้งอ่ะเขาแม่นขนาดนั้นเลยเหรอคะแล้วเขาทายเรื่องอื่นแม่นไหมคะแม่ฟ้าอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เลือกมากนะแล้วเวลาที่จะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคุณคิดเยอะนะคิดถี่ถ้วนแล้วก็ใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นแมวฟ้ามองว่าถ้าคุณได้แต่งงานกับใครสักคนหนึ่งคุณจะได้อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะแมวฟ้าไม่เห็นว่าคุณต้องแต่งงาน3 ครั้งนะคะแมวฟ้ามองเห็นแค่ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกค่ะ
ใจแข็งด้วย ชอบผู้ชายที่เก่งจริงไม่ใช่ดีแต่พูดเก่งกว่าคุณเพราะส่วนใหญ่คุณจะเก่งกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเหมือนเป็นที่แบบที่พักพิงให้คนอื่นช่วยเหลือผู้อื่นมากกว่าที่จะไปพึ่งพิงคนอื่นนะคู่ที่อายุน้อยกว่าก็จะมีโอกาสสูงนะคะเขาจะปลื้มในตัวคุณในความสามารถชื่นชมคุณนะคุณกิฟต์ชอบเด็กหรือเปล่าโอเคเพลงสุดท้ายเนี้ยเหมือนเดิมเพลงสุดท้ายเนี่ยแมวฟ้าจะใช้ยานทิพย์เลือกเพื่อที่จะส่งพลังผ่านเพลงให้เพื่อนๆเพลงไหนเพลงอะไรที่แมวฟ้าจะใช้ส่งพลังไปยังเพื่อนๆที่กำลังฟังอยู่และฟังย้อนหลังนะคะมาติดตามกันค่ะสักครู่ค่ะวันนี้แมวฟ้าขอเลือกเพลงนี้ในการส่งพลังไปถึงจิตใจเพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนมีพลังมีกำลังใจมีความสุขมีอำนาจอยู่ในมือทุกๆคนค่ะแมวฟ้ารักทุกคนนะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายI'm bringing sexy back. The motherfucker know how to act. Let me make up for the things you like. Cause you're burning up, I gotta get it fast. Woo! Sexy back. Yeah.เพจแมวฟ้ายังมีอะไรอีกเยอะให้ติดตามเพราะฉะนั้นกดติดตามเลยนะคะแล้วจะมาตอบครั้งต่อไปเรื่องของลักษณะเนื้อคู่จ้าสำหรับตอนนี้ชอบแบบไหนก็จัดไปไม่ต้องคิดมากนะคุณอุ๋มได้รับพลังหรือยังขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะขอให้ทุกคนเซ็กซี่สุดๆไปเลยผู้ชายก็ขอให้มีก้นงอนๆสวยๆแน่นๆนะคะผู้หญิงก็ขอให้มีหน้าอกอึมๆผิวนวลๆกันทุกคนนะคะยิ้มที่สำคัญยิ้มสวยๆค่ะรับรองเซ็กซี่แบ็คแน่นอนความเซ็กซี่จะกลับมาเอาคุณโอมบอกว่ารู้สึกเครียดครับถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้วแหละเราอาจจะไม่ได้ลิขิตมาให้เจอกันก็ได้เพราะว่าตอนท้ายเรื่องตอนเทสก็เทสผิดถ้าแมวฟ้าตอบผิดก็แสดงว่าคุณอุ๋มไปต่อกับแมวฟ้าไม่ได้นะสิถ้าฟังแล้วรู้สึกเครียดกว่าเดิมก็ยิ่งแสดงว่าคุณไม่เหมาะกับแมวฟ้านะคะคุณอาจจะเหมาะกับการไปหาหมอดูท่านอื่นหรือว่าไปพบจิตแพทย์หรือที่ปรึกษาคนอื่นนะคะบางทีธรรมะก็จัดสรรค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ใช้บริการกับแมวฟ้านะคะ ต้องคนพิเศษเท่านั้นจริงๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า นั่นแหละ ใจเย็น คิดมาก คุยกันหลังใหม่ครับ